ทุกคนคะลองมองไปรอบๆตัวตอนนี้ดูสิคะเสื้อผ้าที่คุณใส่อยู่สมาร์ทโฟนที่กำลังใช้ดูคลิปนี้หรือแม้แต่ของใช้จุกจิกบนโต๊ะทำงานคุณเคยสงสัยไหมคะว่าของพวกนี้เดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลมาจากอีกซีกโลกหนึ่งแต่ทำไมค่าส่งมันถึงถูกแสนถูกบางทีถูกกว่าค่ากาแฟที่เรากินซะอีกเลยนะนั่นน่ะสิครับ หลายคนอาจจะคิดว่าเป็นเพราะสนธิสัญญาการค้าเสรี หรือเพราะอินเทอร์เน็ตที่ทำให้โลกเชื่อมถึงกัน แต่เชื่อไหมครับว่ากระดูกสันหลังที่แท้จริงของเศรษฐกิจโลกที่ทำให้ของทุกอย่างราคาถูกลงอย่างมหาศาล มันคือสิ่งประดิษฐ์ทางวิศวกรรมที่หน้าตาดูแสนจะน่าเบื่อ เรียบง่าย และไม่ได้มีความไฮเทคอะไรเลย สิ่งนั้นก็คือตู้คอนเทนเนอร์ค่ะ Shipping Container นี่แหละค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนย้อนเวลาไปดูความยิ่งใหญ่ของกล่องเหล็กใบนี้กันครับว่ามันปฏิวัติการค้าโลกพลิกโฉมหน้าเมืองท่าและสร้างระบบโลกาภิวัตน์หรือ globalization ขึ้นมาได้ยังไงใครพร้อมแล้วหยิบขนมมานั่งกินเพลินๆแล้วไปลุยกันเลยครับก่อนที่เราจะไปทำความรู้จักกับฮีโร่ของเรา ขอเล่าย้อนไปในยุคก่อนที่จะมีตู้คอนเทนเนอร์ก่อนนะคะ ช่วงก่อนทศวรรษ 1950 โลกเราค้าขายกันยังไงรู้ไหมคะ เขาใช้ระบบที่เรียกว่า break bulk shipping ค่ะ โอ้โหระบบนี้บอกเลยว่าฝันร้ายของคนทำธุรกิจชัดๆครับ คือในยุคนั้นเนี่ยสินค้ามันไม่ได้มาเป็นกล่องมาตรฐานแบบตอนนี้นะครับมันมาเป็นกระสอบเมล็ดกาแฟบ้างถังไม้ใส่ของเหลวบ้างลังไม้บรรจุเครื่องจักรหรือหีบห่อเล็กๆปะปนกันไปหมดเลย ใช่ค่ะ แล้วลองนึกภาพตามนะคะ พอเรือเทียบท่าปุ๊บ สิ่งที่ต้องใช้คือกองทัพมนุษย์เลยค่ะ กรรมกรแบกหามที่ท่าเรือ หรือที่เรียกว่า stevedores ต้องใช้แรงงานคนล้วนๆในการยก แบก หย่อน และจัดเรียงสินค้าลงไปในระวังเรือทีละชิ้น ยัดเยียดกันลงไปในท้องเรือที่แคบๆ ซึ่งความพังพินาศของระบบ Break Bulk ก็คือมันช้ามากครับ เรือลำหนึ่งอาจใช้เวลาขนของขึ้นลงเป็นอาทิตย์ หรือบางทีเป็นเดือนเลยนะ แถมต้นทุนแรงงานก็พุ่งปรี๊ดยังไม่นับเรื่องของหายของพัง หรือโดนขโมยระหว่างทางอีก ต้นทุนการขนส่งทางทะเลในยุคนั้นเลยแพงหูฉี่ บางทีค่าส่งแพงกว่าราคาสินค้าเกินครึ่งเลยด้วยซ้ำครับ พอค่าส่งแพงแบบนั้น โลกเราก็เลยผลิตของแล้วขายกันแค่ในประเทศ หรือประเทศเพื่อนบ้านใกล้ๆค่ะ ใครจะไปคิดส่งของข้ามทวีปล่ะ ไม่คุ้มอย่างแรงเลย จนกระทั่งมีผู้ชายคนหนึ่งก้าวเข้ามาเปลี่ยนประวัติศาสตร์ค่ะ ผู้ชายคนนี้ไม่ใช่นักเศรษฐศาสตร์รางวัลโนเบลหรือวิศวกรระดับโลกจากไหนเลยนะครับ เขาชื่อมัลคอมแมคลีนอดีตเด็กหนุ่มที่เคยทำงานปั๊มน้ำมัน และเติบโตมาเป็นเจ้าของบริษัทรถบรรทุกในอเมริกา โอ้ ธรรมดามากเลยนะคะ วันหนึ่งในปี 1937 คุณแมคลีนขับรถบรรทุกฝ้ายมาส่งที่ท่าเรือ แล้วเขาก็ต้องนั่งรอ แล้วก็รอค่ะ ให้กรรมกรท่าเรือทยอยขนของลงจากรถทีละชิ้น เพื่อเอาไปขึ้นเรือ ระหว่างนั่งหาวอยู่นั้น เขาก็ปิ๊งไอเดียขึ้นมาเลยว่า ทำไมเราไม่ยกตู้คอนเทนเนอร์ทั้งตู้ไปวางแหมะบนเรือเลยล่ะ จะมานั่งขนทีละชิ้นทำไมให้เสียเวลา โอ้โห เป็นไอเดียที่เรียบง่ายมาก แต่โคตรทรงพลังเลยครับ เขาเก็บความหงุดหงิดนั้นมาต่อยอด จนกระทั่งปี 1955 ยอมขายบริษัทรถบรรทุกที่ใหญ่ที่สุดอันดับ 5 ของประเทศทิ้งเลย เพื่อเอาเงินไปซื้อบริษัทเดินเรือ แล้วก็กู้เงินมาก้อนโต เพื่อเอาเรือบรรทุกน้ำมันเก่าสมัยโลกครั้งที่ 2 ชื่อว่า SS Ideal X มาดัดแปลงให้วางตู้เหล็กได้ และแล้ววันที่ 26 เมษายน 2559 เรือ SS Ideal X ก็ออกเดินทางเที่ยวปฐมฤกษ์ค่ะ พร้อมกับตู้คอนเทนเนอร์ 58 ตู้จากนิวเจอร์ซีย์ไปฮิวสตัน ซึ่งถือเป็นจุดเริ่มต้นของการปฏิวัติครั้งใหญ่เลยล่ะค่ะ ฟังดูเหมือนจะง่ายนะครับ แต่ความจริงคือมันไม่ง่ายเลยตอนแรก เพราะปัญหาคืออุตสาหกรรมอื่นเขาไม่เอาด้วยครับ คุณมีตู้เหล็กแต่ท่าเรือไม่มีเครนยกตู้ รถไฟก็ไม่รองรับ ทุกอย่างต้องสร้างใหม่หมด แต่มันมาจุดระเบิดจริงๆ ตอนที่อเมริกาทำสงครามเวียดนามนี่แหละครับ ระบบขนส่งเสบียงของกองทัพมันเละแทะไปหมด รัฐบาลเลยจ้างบริษัทของคุณแมคลีนให้เอาระบบตู้คอนเทนเนอร์ไปจัดการ ปรากฏว่ามันเวิร์กสุดๆ ลดเวลา ลดของหาย ทหารได้ของเร็วขึ้น ทีนี้นี่แหละครับ ทั้งโลกถึงได้ตาสว่างว่านี่มันของโคตรดี จริงด้วยค่ะ สงครามมันยังต้องยอมรับความเก่งของกล่องเหล็กด้วยนะ
แต่ว่าความเจ๋งของตู้คอนเทนเนอร์ไม่ใช่แค่ตัวกล่องเหล็กนะคะ หัวใจสำคัญของมันคือคำว่า standardization ค่ะ ลองคิดดูนะคะ ถ้าอังกฤษทำตู้ขนาดหนึ่งอเมริกาทำอีกขนาดหนึ่งจีนทำอีกขนาด เครนที่ท่าเรือก็คงยกกันมั่วไปหมดเลยค่ะ ใช่เลยครับ องค์การระหว่างประเทศว่าด้วยการมาตรฐานหรือ ISO เลยเข้ามาจัดการกำหนดขนาดตู้คอนเทนเนอร์สากลที่เราคุ้นเคยกันดีคือ 20 ฟุต และ 40 ฟุต พร้อมกับกำหนดจุดล็อกมุมตู้หรือ corner fittings ให้เหมือนกันทั่วโลกเลย พอมันเป็นมาตรฐานปุ๊บ สิ่งที่เกิดขึ้นตามมาคือระบบ Intermodal Transport ค่ะ คือการที่ของหนึ่งตู้สามารถเดินทางออกจากโรงงานไปขึ้นตู้รถไฟ โดนเครนยกไปวางบนเรือบรรทุกสินค้าข้ามมหาสมุทร แล้วไปลงรถบรรทุกที่ปลายทาง ส่งตรงถึงโกดัง โดยที่ไม่ต้องเปิดตู้เลยแม้แต่ครั้งเดียว เจ๋งมากเลยนะคะ เจ๋งมากเลยครับ ผลลัพธ์คืออะไรครับ ต้นทุนการขนส่งร่วงหล่นลงมาแบบดิ่งพระสุดาเลย จากที่เคยต้องใช้กรรมกรเป็น100 คน ใช้เวลาเป็นอาทิตย์ ตอนนี้ใช้แค่เครนกับคนคุมไม่กี่คน ยกตู้ขึ้นลงเรือเสร็จภายในไม่กี่ชั่วโมง ต้นทุนการขนส่งเลยเหลือกแค่เศษเสี้ยวของราคาสินค้าเท่านั้นเองครับ นี่แหละค่ะ จุดเปลี่ยนที่แท้จริง พอค่าส่งมันถูกมากๆ การผลิตสินค้าก็ไม่จำเป็นต้องอยู่ใกล้ผู้บริโภคอีกต่อไปแล้วค่ะ เกิดสิ่งที่เรียกว่า global supply chain หรือห่วงโซ่อุปทานระดับโลกขึ้นมาทันทีเลยค่ะ บริษัทในอเมริกาสามารถออกแบบสินค้า ส่งแบบไปผลิตชิ้นส่วนในไต้หวัน เอาไปประกอบที่โรงงานในจีน แล้วส่งกลับมาขายในยุโรปและอเมริกา ได้ในราคาที่ถูกกว่าเดิม เอเชียเลยกลายเป็นโรงงานของโลกขึ้นมาได้ ก็เพราะกล่องเหล็กพวกนี้ละค่ะ จริงด้วยครับ นอกจากการผลิตแล้วระบบการจัดการสินค้าแบบ just in time ที่โตโยต้าคิดขึ้นมา ก็ได้อานิสงส์จากกล่องคอนเทนเนอร์ไปเต็มๆเลย เพราะเขาสามารถคำนวณระยะเวลาขนส่งได้เป๊ะๆ ไม่ต้องสต็อกของล่วงหน้าเยอะๆ ช่วยประหยัดต้นทุนไปได้มหาศาลเลยครับ แต่ทุกคนคะเหรียญย่อมมีสองด้านเสมอนะคะ การมาถึงของตู้คอนเทนเนอร์ก็ทำให้เกิดผู้แพ้และผู้ชนะเหมือนกันค่ะ มีเหตุผลนะครับ คนกลุ่มแรกที่โดนผลกระทบเต็มๆ คือแรงงานท่าเรือหรือ dock workers ครับ ในอดีตเมืองท่าอย่างลอนดอนหรือซานฟรานซิสโก เคยมีกรรมกรท่าเรือเดินกันควักไขว่เป็นฟันเฟืองสำคัญของเศรษฐกิจเมือง แต่พอมีเครนและตู้เหล็กเข้ามา คนตกงานกันเพียบเลยครับ เกิดการประท้วงหยุดงานครั้งใหญ่หลายครั้ง แต่สุดท้ายก็ต้านทานกระแสเทคโนโลยีไม่ไหวครับ นอกจากเรื่องแรงงานแล้วทำเลที่ตั้งของท่าเรือก็เปลี่ยนไปด้วยค่ะ เมืองท่าเก่าแก่หลายแห่งที่น้ำตื้น หรือไม่มีพื้นที่กว้างๆให้วางตู้คอนเทนเนอร์ ก็ค่อยๆซบเซาลง ในขณะที่เกิดท่าเรือน้ำลึกระดับเมกะฮับขึ้นมาแทนค่ะ อย่างเช่นท่าเรือสิงคโปร์ Port of Singapore ที่พัฒนาตัวเองจนกลายเป็นท่าเรือศูนย์กลางการถ่ายลำเรือ หรือ transshipment ที่สำคัญและวุ่นวายที่สุดแห่งหนึ่งของโลกเลยล่ะค่ะ แล้วพอพัดตัดภาพมาที่ปัจจุบันเนี่ยความท้าทายของวงการกล่องเหล็กนี้ก็ไม่ธรรมดานะครับ เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าตอนเนี้ยจีนเป็นผู้ผูกขาดการผลิตตู้คอนเทนเนอร์ของโลกไปแล้วครับ ข้อมูลบอกว่ากว่า 95% ของตู้คอนเทนเนอร์ทั่วโลก ผลิตในจีน นี่กลายเป็นความเรี่ยงทางภูมิรัฐศาสตร์อย่างหนึ่งเลยนะครับ เพราะถ้าเกิดวิกฤตอะไรขึ้นมา จีนสั่งเบรกการผลิตตู้ โลกเราอาจเจอวิกฤตขาดแคลนตู้จนค่าขนส่งพุ่งกระจูกเหมือนช่วงโควิด -19 ที่ผ่านมาก็ได้นะครับ จริงค่ะ ช่วงโควิดนี้พอร์ตติดขัดกันหนักมากเลยนะ เรือรอคิวเข้าท่านาน ค่าระหว่างเรือแพงขึ้นเป็น10 เท่าเลย ส่งผลให้ข้าวของแพงขึ้น และเกิดเงินเฟ้อไปทั่วโลก เราก็รู้สึกกันในกระเป๋าเลยค่ะ อีกเรื่องหนึ่งที่น่ากังวลไม่แพ้กันคือสิ่งแวดล้อมครับ เรือขนส่งตู้คอนเทนเนอร์ยักษ์ใหญ่พวกนี้ ใช้น้ำมันเตาที่ปล่อยมลพิษเยอะมากเลย ทั้งก๊าซเรือนกระจกซัลเฟอร์ไดออกไซด์ตอนนี้วงการเดินเรือเลยต้องพยายามปรับตัวกันอย่างใหญ่เลยครับ หันไปศึกษาพลังงานสะอาดทางเลือก อย่างพวกกรีนเมทานอลหรือแอมโมเนียสีเขียว เพื่อตั้งเป้าหมายจะปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ภายในปี 2050 ให้ได้นะครับ เห็นด้วยเลยค่ะ โลกต้องปรับแน่ๆ สรุปแล้วนะคะ กล่องเหล็กสี่เหลี่ยมธรรมดาหรือตู้คอนเทนเนอร์ที่เราเห็นกันชินตาตามถนนหรือท่าเรือเนี่ย มันไม่ได้เป็นแค่ภาชนะใส่ของนะคะ แต่มันคือนวัตกรรมเปลี่ยนโลกที่ช่วยทำลายอุปสรรคเรื่องระยะทางทำให้เราได้ใช้สินค้าจากทั่วมุมโลกในราคาที่จับต้องได้ค่ะ ใช่เลยครับ มันเป็นสัญลักษณ์ของโลกาภิวัตน์อย่างแท้จริงเลย ถ้าไม่มีตู้คอนเทนเนอร์ในวันนั้น โลกของเราคงหน้าตาไม่เหมือนทุกวันนี้แน่นอน
คุณเมาคอมแมคลีนอาจจะไม่ได้ประดิษฐ์สมาร์ทโฟนหรือสร้างจรวดไปอวกาศ แต่สิ่งที่เขาสร้างได้เชื่อมโยงมนุษย์ทั้งโลกเข้าด้วยกันผ่านการค้าขายครับ คิดดูแล้วก็เก๋ดีนะ ถ้าคุณชอบเรื่องราวสนุกๆ ได้สาระเปิดมุมมองแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม Zero to Know ไว้เลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้ากับเรื่องเล่าที่สนุกกว่าที่คิด จากศูนย์สู่รู้สนุกทุกคลิป